วันนี้ขอจอยก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานของจอยกับพี่วุฒิในวันนี้แล้วก็ขอบคุณป๊ากับแม่ด้วยที่เลี้ยงดูจอยมาเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่วุฒิด้วยนะคะที่ดูแลและเอ็นดูจอยเหมือนคนในครอบครัวแล้วก็ขอบคุณพี่วุฒิด้วยค่ะที่เลือกจอยมาเป็นคู่ชีวิตค่ะขอบคุณค่ะกราบสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจและขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานมงคลของผมกับน้องจอยในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณป้าจี๊ดแม่โตที่ให้ความไว้วางใจที่ให้ผมได้ดูแลน้องจอยขอบคุณป้ากับแม่ของวุฒินะครับที่เลี้ยงดูมาอย่างดีแล้วก็ให้ความรู้ให้การศึกษาจนมาถึงวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับน่าจะเป็นที่ดีใจของชาวสุราษฎร์นะครับผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับได้สร้างครอบครัวที่มั่นคงมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นครอบครัวหนึ่งที่ในที่สร้างความเจริญให้กับตนเองครอบครัวของตนเองครอบครัวของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณมากครับได้ทำงานเพื่อสังคมเพื่อบ้านเมืองมาโดยตลอดสิ่งเหล่านี้ประวัติเหล่านี้ของพ่อและแม่ทั้งสองฝ่ายจะเป็นสักขีพยานให้คู่บ่าวสาวได้สืบตำนานตำความดีต่อเนื่องต่อไปเป็นแบบอย่างเป็นชาวสุราษฎร์ที่ดีสมกับที่เราแปลว่าสุราษฎร์ธานีคือเมืองบนดี